ซันสมูชกาลิน่าฮันเดอร์สไตล์ยิงแม่นเลยอันนี้เราก็จะมาเล่นฮันเดอร์สไตล์โอเคต้องกดไอ้นี่ก่อนประกาศเข้าใจแล้วก็จะแล้วนี่คือตามกิฟฟินบวกหนึ่งไปดูของกันดีกว่าเอาละสตอมกิฟฟินบวกหนึ่งเลเวลเต็มแล้วก็มีอะไรเนี่ยโคโลมาเลฟทีบาเรียขั้น30แล้วก็มีงงไปหมด Lightning Off อันสุดท้ายก็คือ High Speed Cannon เอาล่ะเราจะไปใช้กันในสแตนโหมดโอเคเราจะเดินไปด้วยเล่นไปด้วยไปเล่นด่าน4กันดีกว่าไปเลยออกรบโหลดดิ้งปีโก้ยิงเก็บมาไปเลยเก็บโล่มาอัปเกรดอาวุธไรบอสยิงมาสินายทิ้งเข้ามาสิไม่ได้ทำอะไรเข้ามาเลยเข้ามาเลยโอเคตายระเบิดเวทมอดโอเคถึงบอสยังเนี่ยมีอะไรขึ้นใช่ไหมระวังมาแล้วนี่หน่อยทำอะไรหลบโอ้กระเด็นป้องกันเฮ้ยโมดยิงมันผมกระสุนด้วยเบิดแล้วโอ้ยิงเลยนั่นแหละเอาล่ะในที่สุดก็เสร็จแล้วขอจบเพียงเท่านี้ครับ